ดีครับก็สักครู่ได้โทรคุยกับคนเติมก็เลยได้ทดลองกันปรากฏว่ากล่องเนี้ยมันมีไม่รู้ข้อดีหรือข้อเสีย แต่ว่าคือมันมีสายเซ็นเซอร์ฮอลเสร็จแล้วผมไม่ต้องใส่ อันนี้ไม่ใส่นะเอาออกแล้วก็อันนี้คือสายที่เขาเรียกว่า soft start หรือ hard start ก็ว่ากันไป คือบางคนชอบแบบออกตัวแรงๆก็จำไว้ แต่ถ้าเกิดเราออกมันก็จะอืดนิดนึงแค่นั้นเองมันก็จะวิ่งได้ปกติให้ดูเดี๋ยวกลับมาจำสายตัวนี้ก็จะเป็นการจำสายจำแล้วนะอันนี้เราจำสายกลับมาดูข้างบนอีกทีออกตัวก็จะเร็วขึ้นเห็นไหมมันไม่ค่อยเป็นหรอกเนี่ยมีอาการนิดนึงอาการตกเฟสอันนี้ให้ดูคือเราไม่ได้เสียบสายเฟสนะสายเฟสอยู่นี่ไม่ได้เสียบเลยเพราะฉะนั้นกล่องรุ่นนี้ก็จะดีในกรณีที่เอาไปใช้กับพวกที่เป็นมอเตอร์เรียกอะไรนะมอเตอร์ปัญญาอ่อนที่ไม่ต้องมีสายเฟสอาจจะแบบบางคนก็จะเอาไดชาร์จมาดัดแปลง